วันนี้แม่กับน้องภูจะไปเที่ยวทะเลถูกต้องแล้วแต่ว่าเรายังไม่บอกว่าจะไปที่ไหนมารอดูคลิปต่อไปกันเนาะโอเคว่าเราจะพาไปที่ไหนเนาะโอเคแล้วก็มาต่อ EP 2แล้วนะตอนนี้อยู่ที่ปั๊มแต่พวกเราจะมากิน KFC ค่ะมอต้องนอนอ่ะเจอแล้วใช่ไหมตอนนี้เจอแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าไปกิน KFC กันก่อนหิวมากใช่บ๊ายบายว้าวเป็นไงครับนั่งชิงช้าเป็นไงครับสนุกไหมเอาเดี๋ยวแม่แบ่งให้เบาๆเนาะแรงๆเลยเหรอใช่จัดไปเยอะนี่สนุกไหมโอ้โหสุดยอดเลยอะดีมากเลยเนาะแรงกว่านี้อีกใช่ไหมได้เลยใครนิดเดียวก็พอได้เอาข้างหลังดีกว่าจับดีๆนะจับดีๆนะจับดีๆนะโอเคจับดีๆได้อยู่เดี๋ยวมันเบาเองเดี๋ยวมันจะค่อยๆเบาเองลูกสุดยอดไหมใช้ขาแบบยืดแกว่งเองดูทำเหมือนแม่อะแบบนั้นแหละใช้ตัวแบบโยกเบาๆนี่โอเคแต่แรงเบาๆก็พอได้ไม่ยีกแม่จะแกว่งให้เป็นไงพอไหมหาดเจ้าหลาวนะทุกคนแรงอีกนะเอาหน้าแป๊บนึงเอาหลังดีกว่ามันแรงกว่านี่ขอแรง2 ครั้งโอเค1 ครั้ง2 ครั้งไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเบาเอง
องภูมิอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ อยู่ไหนนะหาดเจ้าหลาวใช่ไหมว้าวนี่ข้างหลังคือทะเลนะทุกคน ตอนนี้ก็มืดแล้วนี่ ใช่นี่เราอะนั่งกินข้าวร้านนี้ซึ่งมันอยู่ใกล้ ร้านนี้มีตะข่าย ทะเล เดี๋ยวพวกเราพาไปนั่งตะข่าย ใช่ ไปกันไป มีตะข่ายให้นั่งด้วย ไปกันไปนั่งตะข่าย นี่ร้านนี้นะทุกคนสุดทางรักซีฟู้ดนี่มีตะข่ายให้นั่งด้วย นั่งฟรีนะ นั่งเลยนั่งเลย นั่งฟรีนะทุกคน นอนเลยนอนเลยนอนให้ดูหน่อย ว้าวสบาย นั่งฟรีนะ นั่งฟรีนั่งฟรีโอ้โหสุดยอดโอ้โหถ้านอนนี่ใช้เล่นเลยนะนี่บรรยากาศโคตรดีลมเย็นสบายบรรยากาศน่าหา ขึ้นเลยดิ หืมโอเคมากินข้าวโหตื่นเช้ามาตอนนี้9 โมงออกจากห้องมาฝนตกแต่หยุดไปแล้วดูดีบรรยากาศดีอ่ะ ดูกินข้าว ไปกินอาหารเช้ากัน ดูข้าว ว้าวทะเลอยู่นู่นนี่ออกมาจากหน้าห้องพักก็เห็นทะเลเลยสวยอ่ะสดชื่นไปนี่ห้องพักของเรามีปลานี่ปลาอะไรอะโลมาหรือฉลาม ทานอาหารเช้าหน้าที่พักบรรยากาศดีมากไว้มาอีกหาดเจ้าหลาวกินก็เพราะรักทำไมให้เหนื่อยให้ล้าอยู่กันไปก็เปลืองเวลาก็มีแต่ทุกข์ในใจที่เขาดูสิทำไมไม่รักทำไมแต่คงไม่ดีข้าวต้มกุ้งครับตัวใหญ่มากคุณกินกุ้งด้วยนะอร่อยลองกินดูอาหารเช้าเต็มโต๊ะมาแล้วทุกคนมีทั้งข้าวต้มขนมปังปิ้งมีทั้งไข่ดาวไส้กรอกแล้วก็มีทั้งกูโก้ครันช์น้ำส้ม มีแฮมด้วย มีแฮมด้วยจริงด้วยแล้วก็มีแตงโมแล้วก็กาแฟของแม่กาแฟดำเลยจะได้ตาค้างทั้งวันบรรยากาศดีมากมีความสุขจังทุกคนนี่นู้นทะเลสวยไหมสวยครับเดี๋ยวทานข้าวเสร็จเราจะขึ้นไปตรงนี้ ไม่ใช่ไปเล่นสระน้ำก่อน โอเคไปเล่นสระน้ำก่อนแล้วก็ค่อยเดินทางไปต่อนี่ครับทุกคนน้องภูมิเขาจะไปเล่นสระน้ำแล้วนะนู่น
สระน้ำอยู่ตรงนู้นไปเดินมาเลยจ้ะนี่คือห้องพักโซนหน้าสระน้ำก็จะราคาถูกกว่าโซนหน้าชายหาดที่เรานอนกันเนาะใช่ไหม ราคาเท่าไหร่ หุยนู่นไงเป็นหลังแบบนั้นก็น่านอน นี่ไง วันหลังเรามานอนฝั่งนี้ไหม ใช่ใช่ใช่วันหลังเรามานอนห้องแบบนี้ นี่เลยน้องภูมิเหมาเล่นคนเดียวเลยครับวันนี้ ไม่มีใครแย่ง ว้าว ไม่ได้ลึกมากภูมิสุดยอด นู่นสระเด็กอยู่ตรงนู้น อันนี้สระผู้ใหญ่สระเด็กอยู่ข้างบนจ้าลูก นี่เหรอ ใช่ ไอ้สองผู้ใหญ่โคตรใหญ่ สวยมาก ดูดิว้าวลองเอาขาหย่อนดูก่อนลูกว่าลึกมากไหมว้าวสุดยอดเลย แม่มานี่เลย มาจับมือ แป๊บนึงแป๊บ ลึกไหมอ่ะ ถ้าหนู ไหนอ่ะไหนลองลงไปดิ นู่นภูมิเริ่มจากตรงนั้นดีกว่า นั่นอ่ะ รู้เหรอ ใช่ตรงนั้นอ่ะ แล้วก็ลงไปใช่ไหม ใช่ จับมือแม่ก่อน เป็นไง ลึกไหม ไม่ลึก ได้อยู่ ค่อยๆเล่นนะ โคตรเยอะเลย ชอบไหม ชอบโคตรสนุกเลย โอ้โห เป็นไง โคตรสนุก ห่วงยางเราก็เป็นรูพังซะแล้วไม่งั้นสนุกกว่านี้เนาะถ้ามีห่วงยางอ่ะ ช่วยดูด้วย นู่นภูมิถ้าจะขึ้นภูมิต้องขึ้นตรงนู้นก่อน แม่จับมือหนูช่วยขึ้นหน่อย ขึ้นทางนู้นก่อนสิจะได้ไม่ต้องจับได้ มันง่ายกว่า ว่ายให้ดูหน่อยว้ายตีขาว้ายอย่างกับปลาพยูนเลย อะไรอ่ะ ปลาพยูน เห็นไหมน้ำมันกระทบหิน มันก็เลยมีเสียงแค่นั้นเอง อะไรหล่นมาไม่รู้อ่ะ ใบไม้ ค่อยๆลงทีละขั้นดิลูก มันไม่ได้ หันหลังลง มันไม่ได้ จริงเหรอ มันลึกมากเลยเหรอ มันลึก เหรอ งั้นก็เล่นสระนี้เหมือนเดิม สระนี้โคตรใหญ่อ่ะสระ ใช่ เล็ก ใช่ ไม่มีสไลเดอร์อีกอ๋ออยากเล่น สไลเดอร์มันต้องเป็นส่วนน้ำ ถ้าเป็นภูวิลล่ามีไหม พูลวิลล่าก็ไม่มีแค่สระน้ำเหมือนกัน กล้าๆหน่อยลูกรักของแม่ ฮะ กล้าๆหน่อย กล้าๆหน่อยลูกว่ายน้ำเป็นอยู่แล้ว มันลึกอ่ะ มันลึกแบบสระว่ายน้ำของคนอื่นอ่ะ เหรอ อืมสระว่ายน้ำในมอใช่ไหม นั่นแหละเก่งแล้วนั่นแหละ โอ้โหสบาย เก่งมากสวยเลย ดีค่ะว้าวน้ำกระจายเลย เก่งอ่ะ สวยเลยว่ายแบบเมื่อกี้อ่ะ พอแล้ว อีกนิดนึงได้ให้เต็มอิ่มเลย
เล่นให้เป็นครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก็พอ คือเราคุกเข่าลงได้เลยอ่ะ เหรอ ให้หนูลองเหรอ ได้ ลองเลย เก่งมาก ตัวลอยด้วยเห็นไหม ตีขาอยู่ข้างล่าง ตัวจะลอย เอาอีก เอาอีก สักวันนี้หนูจะได้มาของคืนของจริงนะ ไว้เรามาอีกลูกนะ ถ้าปิดเทอมอ่ะขอซื้อของจริง โอเค ได้ได้ เดี๋ยวกลับไปหาเงินก่อน พอแล้ว พอแล้วเหรอ ขึ้นเขากันเลย มาตั้งใจต้องเที่ยวให้คุ้ม ถูกต้องครับ ถูกต้องที่สุดเลย เที่ยวผจญภัยเราสองคนแม่ลูก ยกดูอีกรอบหนึ่งครับ สุดแรงเลย สุดแรงเลย โอเค ไม่เป็นไร ตู้จ้าก่อนลูก ตู้จ้าก่อนครับ โอเค ดู ใช่ไหมนี่ไงมิวมิว อยู่นู่น อุ้ยน้ำแห้งลดไปเลยอ่ะ ใช่ น้ำกำลังลง เขาเรียกว่าน้ำลงลูกไม่ได้น้ำแห้ง น้ำลงทำไมอ่ะ เดี๋ยวตกเย็นมันก็จะขึ้นไง น้ำทะเลมันลง ลงทำไมแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะน้องภูมิตอนนี้น้องภูมิอยู่ตรงไหนครับ เล่นป่า ป่าชายเลน และตอนนี้เราก็ได้เบบีมาด้วย โอ้โห ไป ทุก ไป ค เดิ น กั ทายดูว่าน้องภูมิจะได้ตัวไหน โอเค ไปไป ไป XX00 บรรยากาศ เดินไปเรื่อยๆเลย แล้วก็มาเจอกันตรงนี้ เห็นตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ปลาตีนเหรอ ใช่ใช่ มันน่าจะมีปลาตีน น่าจะมีปูด้วย แล้วมาหาปูได้นะ แต่เขาห้ามลง ใช่ เดินได้นิดนึงก็เริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย หนูไม่เห็นเป็น ก็หนูยังเด็กอยู่เฮ้ยต้นอะไรเนี่ยสวยอยู่นะ เนี่ยดอกอะไรไม่รู้ว่าสวยอยู่ น
ล้ถึงทางออกแล้วเหรอ นี่หอคอย ไหนหอคอย เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยเดินไป ไม่ใช่น้อง ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ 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 นี่มีสะพานเล็กๆด้วย โอเค เดินแบบไม่ต้องจับก็ได้เนี่ย ไม่ต้องกลัว สวยอ่ะ ว้าว แม่เดินมาดูเร็วสิ อุ้ยไม่ใช่ สวยมาก แม่เดินมาดูเร็ว อืมเจอแล้วหอคอย โอ้โหสูงเลยอะไปขึ้นหอคอยกัน ขอดูที เก็บอะไรไม่รู้อะขึ้นไปเลย เหนื่อยใช่ไหม พักก่อนนะพักก่อน พักก่อน เดี๋ยวแม่นำไปก่อนนะ โอเคถ้าแม่ถึงแล้วแม่เรียกด้วย ได้ แม่พอถึงลงเถอะ ไม่แม่จะขึ้นไปบนหอคอยถ่ายรูปเสร็จก็ลงแล้ว ไม่ขยับอ่ะ ไม่ขยับอีกชั้นหนึ่ง ถึงแล้วชั้นสุดท้ายโอ้ยถึงแล้ว ลุงบัวเคยขึ้นหอคอย น่าจะเคยแล้วมั้ง แม่ ว้าว ลุงบัวเคยขึ้นหอคอยนะวันนี้น้องพิมจะพาไปดูคุณลุงให้น้ำ โอเค ไป นี่โอ้มาถึงอุโมงค์มีไว้ โคตรใหญ่ โอ้ว้าว โอ้โห อ้วนปักเลยอุ้ยมันชนกระจกด้วยเมื่อกี้ แม่ได้ยินเสียง ไม่ได้ยิน